สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed ความตายในพุทธศาสนาสอนให้ใช้ปัญญาพิจารณา 1. ความไม่เที่ยงของมนุษย์ควรดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท 2. การยึดมั่นถือมั่นเป็นสาเหตุของการเกิดและการตายเมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นก็หลุดพ้นจากการเกิดและการตายให้ระลึกอยู่เสมอว่าความตายจะปรากฏแก่บุคคลและสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามแม้กระทั่งลมหายใจเข้าและออกก็ไม่สามารถจะควบคุมได้สามารถเกิดได้ทุกที่ทุกเวลาไม่มีที่ไหนเว้นว่างจากความตายได้เลยการตายหมายถึงการสิ้นใจสิ้นชีวิตการสิ้นสภาพของการมีชีวิตการเคลื่อนไหวไม่ได้ของร่างกายอวัยวะทุกส่วนหยุดทำงานเป็นสภาวะการแตกสลายของขันธ์ห้าเป็นการสิ้นสุดชีวิตในภพหนึ่งเพื่อเคลื่อนไปจุติอีกภพหนึ่งประเภทของความตายมี2 อย่างคือ 1. การมรณะความตายในเวลาอันสมควรของมนุษย์หรือสัตว์โลกทั้งหลายที่ดำเนินชีวิตไปตามปกติสิ้นชีวิตตามธรรมชาติอันเนื่องมาจาก 1. การตายเพราะสิ้นอายุขัยเป็นการตายของสัตว์ทั้งหลายที่สิ้นอายุขัยตามกฎธรรมชาติของสรรพสิ่งที่เกิดมาทุกสิ่งตกอยู่ภายใต้กฎแห่งการเกิดขึ้นดำรงอยู่ระดับไปเรียกว่าไตรลักษณ์ชีวิตของมนุษย์ที่เกิดมาแม้ไม่มีโรคภัยหรือเหตุอื่นให้เสียชีวิตก่อนวัยอันควรก็ดำรงอยู่ชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นมีอายุขัยที่จำกัดและอายุขัยของแต่ละคนไม่เท่ากันเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยที่สนับสนุนเอื้ออำนวยหลายด้านเช่นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางการแพทย์สภาพแวดล้อมในการทำงานและรูปแบบพฤติกรรมการดำรงชีวิตการตายเพราะสิ้นอายุขัยเปรียบได้กับตะเกียงที่ไส้ตะเกียงหมดแม้มีน้ำมันเหลืออยู่ก็ตามแต่ไม่สามารถให้แสงสว่างได้ 2. ตายเพราะสิ้นกรรมหรือสิ้นบุญกรรมคือการกระทำซึ่งมีผลต่อเนื่องมาจากการกระทำในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติเป็นทั้งกุศลกรรมกรรมดีและอกุศลกรรมกรรมชั่วขึ้นอยู่กับว่าการกระทำที่ได้ลงมือทำไปเป็นฝ่ายดีหรือฝ่ายชั่วกรรมที่ทำไว้จะทำหน้าที่สนับสนุนรูปและนามชีวิตให้ในภพที่เกิดมาเมื่อผลกรรมสิ้นสุดลงชีวิตก็สิ้นไปเปรียบเหมือนตะเกียงที่น้ำมันหมดแม้ไส้ตะเกียงยังมีอยู่เปลวไฟแห่งความสว่างก็ดับไป 3. การตายเพราะสิ้นอายุขัยและสิ้นสุดกรรมเรียกว่าสิ้นบุญคือทั้งอายุขัยและกรรมสิ้นสุดในเวลาเดียวกันการตายกรณีนี้ได้แก่การตายของผู้สูงอายุที่มีอายุมากรูปและนามจิตใจร่างกายหมดสภาพอีกทั้งกรรมคือการกระทำที่จะเป็นแรงสนับสนุนให้รูปและนามของกุศลกรรมและอกุศลกรรมหมดลงพร้อมกันจึงทำให้หน้าที่ของมันหมดลงเปรียบเหมือนกับตะเกียงที่ทั้งน้ำมันและไส้ตะเกียงหมดไปด้วยกัน 2. อาการมรณะการตายในเวลาที่ยังไม่สมควรจะตายแต่เป็นเพราะถูกกรรมเข้ามาตัดรอนทำให้ต้องตายด้วยสาเหตุต่างๆอย่างกระทันหันทั้งที่น่าจะอยู่ต่อไปได้ทั้งที่อายุและกรรมยังไม่หมดการตายเพราะประสบอุบัติเหตุเป็นการตายของสัตว์ทั้งหลายด้วยสาเหตุต่างๆเช่นการถูกฆ่าตายถูกรถชนตายฆ่าตัวตายเป็นโรคระบาดร้ายแรงตายและอื่นๆเป็นความตายที่อายุขัยและกรรมของสัตว์ทั้งหลายยังไม่สิ้นสุดลงเปรียบการตายในกรณีนี้เหมือนตะเกียงที่มีทั้งน้ำมันและไส้ตะเกียงยังคงอยู่แต่ไฟดับเพราะสาเหตุจากปัจจัยภายนอกเช่นลมพายุพัดแรงทำให้ตะเกียงดับลงไม่ว่าจะเป็นความตายกรณีใดๆก็ตามล้วนมีเหตุปัจจัยที่สามารถอธิบายได้และความตายในทุกกรณีเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงถือเป็นกระบวนการของการมีชีวิตและดับไปเป็นไปตามกฎของไตรลักษณ์ซึ่งเป็นสัจธรรม3ประการที่ไม่มีใครหนีได้ 1. อนิจจังคือความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทุกวินาทีเป็นไปตามธรรมดาของธรรมชาติที่เกิดขึ้นเอง
2. ทุกขังลักษณะที่ทนอยู่ตลอดไปไม่ได้ถูกบีบคั้นด้วยอำนาจของธรรมชาติให้ทุกสิ่งไม่สามารถคงอยู่สภาพเดิมได้ตลอดไป 3. อนัตตาลักษณะที่ไม่สามารถบังคับให้เป็นไปตามความต้องการของเราได้ไม่สามารถบังคับให้ชีวิตยั่งยืนอยู่ได้ตลอดไปไม่สามารถบังคับจิตใจให้เป็นไปตามดังใจปรารถนาได้ทุกสรรพสิ่งล้วนอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์คือการเกิดขึ้นดำรงอยู่และดับไปหญิงสาวคนหนึ่งเกิดมาในครอบครัวที่แตกแยกแม่เธอมีเพื่อนที่รักเป็นเพื่อนสนิทกันมาก1 คนและเพื่อนของแม่ก็มีลูกชาย1 คนต่างไปมาหาสู่กันเป็นประจำเด็กทั้งสองโตมาด้วยกันเรียนหนังสือด้วยกันจบมหาวิทยาลัยเดียวกันทั้งคู่ได้แต่งงานกันฝ่ายชายรับราชการฝ่ายหญิงเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกชายและลูกสาวและช่วยสามีหารายได้นิดๆหน่อยๆด้วยการขายอาหารตามสั่งทุกอย่างผ่านไปด้วยดีจนกระทั่งลูกของเธออายุ9และ7 ขวบตัวของเธอเริ่มมีอาการผิดปกติปวดท้องรุนแรงมากและท้องอืดบ่อยๆท้องป่องออกมามากเธอจึงไปหาหมอทำการตรวจรักษาว่าเป็นอะไรหมอทำการตรวจอย่างละเอียดผลปรากฏว่าเธอเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่2ต้องรับการผ่าตัดด่วนสามีเซ็นยินยอมให้ผ่าตัดครั้งแรกการผ่าตัดผ่านไปด้วยดีไม่มีปัญหาอะไรแต่พอผ่านไปได้แค่3 วันเธอเป็นไข้ตัวร้อนมากปวดท้องรุนแรงอีกหมอต้องทำการผ่าตัดด่วนอีกเป็นครั้งที่2พอผ่านมาได้อีก3 วันเกิดปัญหาอีกหมอเองก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมจึงเป็นเช่นนี้ในเมื่อการผ่าตัดไม่มีอะไรผิดพลาดสาเหตุเกิดจากภูมิต้านทานของเธอต่อต้านการรักษาและเกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดหมอต้องทำการผ่าตัดต่อเนื่องทั้งหมด7 ครั้งภายในเวลา15 วันและในครั้งที่7นี่เองที่ทำให้เธอรู้จักคำว่าเฉียดตายเป็นอย่างไรสามีและลูกทั้ง2 คนมาเฝ้าเธอที่หน้าห้องผ่าตัดหมอก็บอกกับสามีว่าทำใจนะความปลอดภัยมีเพียง50/50ของความเสี่ยงส่วนใหญ่คนไข้จะทนการผ่าตัดติดต่อ7 ครั้งภายใน15 วันไม่ไหวแต่ถ้าเธอผ่านไปได้เธอจะมีชีวิตยืนยาวไปได้10-20 ปีเลยขณะที่ทำการผ่าตัดไปได้ระยะเวลาหนึ่งเธอเห็นแสงสว่างผ่านเข้ามาในห้องผ่าตัดและเธอลุกขึ้นจากเตียงที่หมอกำลังผ่าตัดเธอเห็นร่างของตัวเองนอนอยู่บนเตียงผ่าตัดและหมอพยาบาลต่างก็วิ่งกันวุ่นวายพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องเธอเดินออกจากห้องผ่าตัดโดยไม่มีความเจ็บปวดใดๆทั้งสิ้นตัวเธอเบาสบายเธอเห็นสามีเธอนั่งร้องไห้ไปสวดมนต์ไปและลูกทั้ง2ก็กอดพ่อร้องไห้สามีเรียกเธอให้กลับมาอย่าไปไหนนะมาอยู่ด้วยกันก่อนลูกๆยังเล็กอยู่ครอบครัวเรามีกันแค่4 คนเท่านั้นเธอไม่อยากกลับเข้าร่างเพราะไม่มีความเจ็บปวดใดๆเพราะระหว่างการรักษาเธอเจ็บปวดทรมานมากทั้งกินยาฉีดยาสารพัดก็ไม่หายปวดเธอทรมานทุกวินาทีจนเธออยากตายมากกว่าอยากจะมีชีวิตอยู่เสียอีกไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดถึงความเจ็บปวดที่เธอได้รับหมอและพยาบาลปลอบใจเธอให้อดทนหน่อยเดี๋ยวก็ผ่านไปได้จะมีอายุยืนถึง10-20 ปีเลยจะได้อยู่เห็นความสำเร็จของลูกชายลูกสาวเธอตอบหมอว่าหมอพูดได้เพราะหมอไม่ได้เจ็บปวดทรมานพูดเป็นวินาทีอย่างที่เธอไปเผชิญอยู่หมอบอกให้อดทนหน่อยที่ปวดเพราะแผลอักเสบพอหายอักเสบก็ไม่ปวดแล้วสามีและลูกบอกสู้ๆนะแม่เธอตอบเธอก็อยากสู้นะแต่มันปวดทรมานเหลือเกินจนทนไม่ไหวแล้วเธอได้ยินเสียงสามีของเธอเรียกชื่อเธอให้กลับมาอย่าไปและเธอเห็นยายของเธอที่เสียชีวิตไป10 ปีมายืนขวางหน้าเธอบอกให้เธอกลับเข้าร่างบนเตียงผ่าตัดยังไม่ถึงเวลาที่จะตายและวิญญาณของเธอก็สะดุ้งกลับเข้าร่างบนเตียงผ่าตัดเธอเห็นหมอกำลังปั๊มหัวใจเธอพ
พอเธอฟื้นขึ้นมาทุกคนดีใจมากแต่การผ่าตัดครั้งนี้ทำให้เธอต้องถ่ายหน้าท้องเพราะหมอไม่สามารถจับลำไส้ไว้ที่เดิมเนื่องจากผ่าตัดหลายครั้งและนานเกินไปลำไส้ไม่สามารถอยู่ในตำแหน่งเดิมได้เธอต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลนานถึง2 เดือนจึงหายเป็นปกติกลับบ้านได้และทุกอย่างก็ผ่านมาด้วยดีจนถึง20 ปีจนลูกชายเธอจบวิศวะทำงานเงินเดือนดีมากลูกสาวจบหมอเงินเดือนดีเช่นกันเธอไม่ต้องห่วงอะไรแล้วหลังจากที่เธอฟื้นขึ้นมาเธออยากกินอยากเที่ยวเธอทำบุญทำทานมากขึ้นไม่ขี้เหนียวเหมือนเมื่อก่อนที่จะผ่าตัดสามีเธอก็เกษียณอายุราชการแล้วเธอได้รับบทเรียนชีวิตครั้งนี้ว่าจงทำดีกับคนที่เรารักตอนที่สามารถยังทำได้เพราะถ้าตายไปแล้วไม่รู้จะไปที่ไหนไม่มีโอกาสแล้วจะได้ไม่ต้องเสียใจที่ได้ทำดีแล้วในวันนี้และเธอเพิ่งจะเชื่อว่าชีวิตหลังความตายนั้นมีจริงสวัสดีค่ะ